ดีทุกแนว ขออนุญาตลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้นะคะ5 โมงเย็นกับอีก43 นาทีขับรถด้วยความระมัดระวังหรือไม่ว่าคุณจะใช้สาธารณะเขาเรียกว่าอะไรอะรถสาธารณะไม่ว่าจะใช้อะไรก็แล้วแต่โดยสารอะไรก็ตามยังไงซะหูฟังถ้าคุณผู้ฟังใส่อย่าเปิดเสียงดังมากนะคะจะได้อย่างน้อยได้ยินว่ารอบข้างเกิดอะไรขึ้นบ้างมันก็จะได้เขาเรียกว่าป้องกันอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่เราคาดไม่ถึงค่ะแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะเดี๋ยวอยู่ต่อกับน้องดาวส่วนใครอยากฟังน้องนนท์วันนี้อ้อมขอเลือกเพลงไม่สนิทนะคะสวัสดีค่ะ EFM DJ Playlist by ดีเจอ้อมค่ะ